สำรวจวันน่าดาวเชียบเดินฮัจเจบฮานาเจลาในบาร์เรียกเดินเจลาฮัจเจบกับฮันแหงโตโต้แล้วก็ฮานาเป็ดย่างสวัสดีค่ะตอนเช้าดาวกินกาแฟด้วยนี่กินกาแฟแล้วกินข้าวนะจ๊ะทักทายทุกคนนะคะแล้วก็วันนี้ดาวกินเจนะจ๊ะแกงกระเจี๊ยบถั่วเหลืองทอดแล้วก็เต้าหู้ทอดแล้วก็กาแฟดำจ้าเนื้อดาวนะดาวเชี่ยป้องเยอะกาแฟดำเนี่ยกะทิห้าไม่เบาอะอะไรเนี่ยกะทิเต้าหู้ทอดเนี่ยถั่วเหลืองทอดนี่กะทิแกงกระเจี๊ยบใส่ลูกเนียงด้วยนะคะปลากระติกอะไรเนี่ยปลาติกคนนี้เนี่ยก็พอนะเชี่ยป้องขนาดนี้นะเนี่ยนานแบบอะไรอะไรเนี่ยแล้วก็ถั่วเหลืองทอดกระเทียมทอดนี่ก็กาแฟดำนี่ก็ข้าวนี่ก็แกงเจอาหารเจหมดเลยนะอันนั้นสลัดอาหารเจหมดเลยจ้าแกงกระเจี๊ยบปลาลูกเนียงจ้าแกงกระเจี๊ยบปลาลูกเนียงจ้า